Amarin Tiwi.และชุมชนที่เราพาคุณผู้ชมมาเก็บมะกอกน้ำกันนั้นนะคะก็คือที่บ้านย่านเจ้าตำบลกรอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะมะกอกน้ำนั้นนะคะเป็นผลไม้พื้นบ้านที่เขาไม่ได้ปลูกกันมากจนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะนิยมปลูกไว้ตามริมคลองแล้วก็ริมบ่อน้ำค่ะนี่เจ้าของบ้านนะคะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแหมลายดอกได้แข่งกับดอกมะกอกแล้วนะ นี่ค่ะเป็นเจ้าของบ้านเนาะแล้วก็เป็นเจ้าของสวนไม่ถึงกับสวนนะแม่เนาะมะกอกเราไม่ได้ปลูกขนาดแบบโอ้โหเป็นไร่เป็นดงขนาดนั้นถูกไหมคะใช่ค่ะก็จริงๆแล้วมะกอกน้ำที่เราปลูกเนี่ยเราจะปลูกไว้เพื่อกันแนวตลิ่งพังที่เห็นนะคะที่บอกว่าปลูกกันตลิ่งพังเนี่ยตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยเหมือนเป็นรอบบ่อบ่อแล้วก็มะกอกก็จะปลูกสลับกับมะพร้าวเนาะใช่ค่ะใช่ไหมคะมีมะพร้าวกับมะกอกเนี่ยสลับกันไปแบบนี้แล้วก็รากเขาจะเป็นแบบเหมือนไม้น้ำเนาะใช่เลยค่ะแล้วรู้ไหมว่ารากเขาเนี่ยหอยเขาจะชอบมากเลยหอยขมเนี่ยเขาจะเติบโตมากอีกได้มากตรงนี้เลยอย่างต้นมะกอกที่แม่ปลูกเอาไว้รอบๆบ่อเนี่ยค่ะอันนี้ปลูกมาสักกี่ปีได้แล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า25 ปีเหรอใช่ค่ะใช้เม็ดค่ะอ๋อปลูกเม็ดเลยและอันนี้คือต้นเขาก็ไม่ได้แบบสูงมากนะคะแต่ว่ามันมีทรงของมันอยู่เนาะใช่แล้วก็อันนี้นี่ในถังนะคะในถังที่แม่เก็บมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยลูกก็จะเขียวๆแบบนี้ใช่อันนี้คือมะกอกพันธุ์ดั้งเดิมนะคะเขาเรียกมะกอกพันธุ์สีนวลเวลาที่เขาแก่แล้วเขาสีจะออกนวลมันออกเหลืองๆเนี่ยใช่ค่ะตอนแรกหนูเข้าใจว่ามะกอกน้ำเนี่ยเวลาจะกินได้ก็ต่อเมื่อมันหล่นอย่างที่บ้านหนูอะมี2ต้นนะคะแต่ว่าไม่เคยเอามาทำอะไรกินเลยเพราะว่าแบบช้อนทิ้งอย่างเดียวเพราะว่ามันหล่นมันก็ดูเน่าอะไรเงี้ยโอ้ยอร่อยค่ะอ๋อแต่ถ้าไว้นานไปก็คือเน่าใช่ค่ะคือแสดงว่ามะกอกเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราสอยก็ได้แต่ได้เขาสุกแล้วก็ร่วงลงมาเองอันนั้นคือดีที่สุดใช่ไหมคะแต่เราก็ช้อนมาใหม่ๆแล้วอย่างนี้บนต้นเนี่ยเราดูไงแม่เพราะว่าดูเนี่ยมันถามว่าบางลูกเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูอีกทีนะคะคือบางลูกเนี่ยมันมีความแต้มๆเหลืองๆแบบนี้เนาะแต่บางลูกมันก็ยังเขียวอยู่แล้วบางลูกก็มีเล็กมีใหญ่อะไรเงี้ยเราเลือกไงแม่ถ้าเราสอยวิธีการเก็บใช่ไหมคะเขาให้ดูว่าถ้าเกิดมะกอกที่แก่จัดอ่ะตูดเขาอะตรงเนี้ยความแหลมของเขาจะไม่เนี่ยอันนี้คือเขายังไม่แก่จัดนะคะเห็นไหมเขายังแหลมอยู่เลยเห็นไหมคะยังแหลมอยู่เลยเห็นไหมคะเดี๋ยวให้ดูมันจะต่างกันเห็นไหมคะนี่นะเห็นไหมทรงก็คือต่างกันแน่นอนใช่เลยค่ะคือจะผอมเพรียวกว่าใช่ค่ะแล้วก็ถ้าแก่นี่ก็จะอวบอ้วนเฮ้ยหนูยังมะกอกอ่อนใช่ไหมอันนี้มะกอกสุกจัดเราอย่าไปพูดว่าแก่สิเราบอกว่ากำลังน่าทานอันนี้เนี่ยเป็นมะกอกที่โดยปกติเราจะเจอก็คือมะกอกดองกับอีกทีคือแช่อิ่มแบบที่เขาส่งเครื่องมาด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้เป็นมะกอกแบบสดๆนะคะเป็นมะกอกน้ำเลยที่เขาเพิ่งสอยกันลงมารูปทรงเขาก็จะเป็นทรงแบบลีตึงๆแบบนี้เนาะนี่มะกอกน้ำนะคะหอมนะก็จะมีความหอมในตัวของเขาเนาะคือกัดเข้าไปคำแรกก่อนนะคะเปรี้ยวปนฝาดแต่มันมีกลิ่นหอมของมันอะมันตื่นเต้นนะมันต้องแบบกะปิมันไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวปี๊ดนะคะแต่ว่าด้วยความที่มันเปรี้ยวฝาดมันก็เลยแบบมันจะมีกลิ่นหอมของรสชาติของมะกอกนะแต่ถ้าผ่านคำแรกไปได้คำต่อไปสบายมากใช่ค่ะเพราะมันฝาดปากไปแล้วตอนนี้มาหนูช่วยได้เห็นวิธีการเลือกมะกอกน้ำกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาสอยมะกอกน้ำกันติดตามได้สักครู่เดียวค่ะ
ต้นไหนแม่ข้างในไหมดกมากเนาะ จ้ะ แล้วคือสอยทีละเม็ดนี่ก็ท้อแท้เหมือนกันแล้วเนี่ยตามอำเภอจามวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะมะกอกน้ำที่เรามาเก็บกันในวันนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางที่เติบโตได้ดีบริเวณริมน้ำมะกอกน้ำบางพื้นที่นั้นจะเรียกตามภาษาถิ่นแตกต่างกันไปอย่างภาคอีสานก็จะเรียกว่าบักแซวหมากแซวหรือบางที่ก็จะเรียกว่าบักกอกน้ำมักปลูกไว้ตามริมน้ำริมคลองเพราะรากของมะกอกน้ำนั้นสามารถที่จะยึดเกาะตลิ่งได้ดีค่ะส่วนใบของมะกอกน้ำนั้นจะมีลักษณะคล้ายกับไม้พายค่ะใบนั้นจะค่อนข้างแข็งนะคะไม่สามารถที่จะนำยอดมารับประทานได้เหมือนกับมะกอกป่าหรือว่ามะกอกฝรั่งส่วนดอกของมะกอกน้ำก็มีลักษณะเป็นพวงสีขาวสวยค่ะช่วงระยะเวลาที่เริ่มออกดอกก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนเมษายนพฤษภาคมเรื่อยมาจนถึงเดือนสิงหาคมก็จะเริ่มให้ผลผลิตค่ะซึ่งเวลาที่ออกดอกแล้วก็ติดผลนั้นนะคะเขาจะออกไล่ๆกันทำให้เราสามารถที่จะเก็บมะกอกน้ำกินได้ไปจนถึงปลายปีค่ะเนื้อของมะกอกน้ำนั้นจะมีลักษณะนุ่มหยุ่นนะคะ เม็ดแข็งคล้ายกับพุทราแต่เมื่อสุกจัดผิวของเขาจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเนื้อนิ่มขึ้นและสุดท้ายก็จะร่วงหล่นลงมาค่ะซึ่งมะกอกน้ำหลังจากที่ร่วงหล่นลงมาแล้วก็จะลอยไปตามน้ำแล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้ต่อไปนะคะทำให้เราจึงสามารถพบเห็นมะกอกน้ำที่ขึ้นอยู่ตามริมคลองได้ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการขยายพันธุ์ตามธรรมชาติของมะกอกน้ำนั่นเองค่ะริมอ่ะแม่เลือกยังไงนะลูกคือตึงใช่ไหมลูกตึงที่ตูดไม่แหลม ตูดไม่แหลมมากมันมีลูกน้ำตาลด้วยนะคะนั่นคือสุกหรือจะเน่าแม่สุกค่ะเขาเริ่มสุกแล้วมันก็เหมือนพวกมะม่วงสุกมะม่วงแก่ที่เขาถ้าเขาสุกแล้วเขาก็จะหล่นร่วงมาลองดูสิอันนี้ลองทานดูสิอันนี้คือสุกจัดใช่ เนื้อจะนิ่มเลยนะคะเนื้อจะนิ่มเลยเดี๋ยวให้ดูมันมีหลายอันมากที่มันเป็นสีน้ำตาลใช่โอ้กลิ่นชัดเลยเนาะไม่มีความฝาดความเปรี้ยวยังอยู่นิดนึงนะคะค่ะแต่ไม่ฝาดแล้วก็เนื้อเหมือนอันนี้เลยอ่ะเนื้อเหมือนพุทราเนื้อจะลื่นๆหน่อยค่ะอันนี้ก็เอาไปดองได้ใช่ไหมคะแม่อันนี้ไม่ต้องดอง อันนี้เราไปใช้แค่คลุกเกลือแล้วก็เราก็ตากแดดเป็นคล้ายๆเหมือนมะกอกอบบ๊วยอะไรพวกนี้แล้วสามารถอะไรอย่างนี้เหรอใช่แสดงว่าถ้าเป็นลูกสดลูกแก่ที่สดอันนี้เราเอาไปดองได้แต่ถ้าเป็นลูกที่สุกอย่างนี้เราไม่ต้องดองเราเอาไปขยำเกลือแล้วก็ตากแห้งอันนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะรสชาติโอเคมาต้องแยกไหมแม่อย่าไปเวลาที่เราไปนั่นมันจะลอยน้ำขึ้นมาเองค่ะถ้าเวลาที่สุกอ่ะลูกสุกเนี่ยมันจะลอยน้ำปีนได้ไหมได้เดี๋ยวหนูจะปีนแบบคุณลุงคือช่อหนึ่งอ่ะมันก็จะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ลูกสุกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่สอยแบบพืชทีเดียวทั้งกลุ่มทั้งช่อเลยเพราะมันมีหลายระยะนั่นเองแบบยอดแบบอุเอาแค่ยอดเด็ลูกมันอะเนาะมาอยู่ริมน้ำซะนี่พี่โน้ตสังเกตแล้วว่าเขาเวลาเขาอยู่ยื่นไปทางริมน้ำลูกเขาจะดกใช่แล้วลูกมันใหญ่นะคะกรอบจ้ามะกรอบสดๆจ้าได้ไหมผลไม้อื่นต้นไม้อื่นถ้าเจอน้ำเจอฝนเรียบร้อยตายหมดแต่นี่น้ำท่วมเขาก็ยังอยู่แต่ว่าอยู่ที่ว่าจะบำรุงหรือว่ารักษาไว้ได้แค่ไหนคือข้อดีของเขาคือเขาไม่ต้องใช้ยาเคมีไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลยอ่ะปลูกทีเดียวใช่เราเก็บผลเอาเนาะใช่แต่ว่าถ้าเกิดเราปลูกเราควรจะปลูกเยอะๆไปเลยเพราะว่าโรงงานเขาจะได้มาเก็บทีเดียวคือจริงๆก็มีตลาดอยู่ตลาดมีไปโรงดองทุกชนิดนะคะเขารับเรียกว่าดองมะขามดองพวกโรงผลไม้ดองใช่พี่โนตอนเก็บก็จะลำบากนิดแต่ว่าถ้าเกิดคนที่เขามีวิธีการเนี่ยเขาเก็บเป็นนะพี่โนเขาไม่ยุ่งยากเลยมีเราเนี่ยเราอาจจะเข้ากระบวนการไม่ถูก
มะกอกน้ำที่เราเก็บกันในวันนี้นะคะ ในส่วนของคุณลุงคุณป้าที่เก็บกันมาตั้งแต่เช้าอันนี้เนี่ยทางโรงงานเขามารับซื้อค่ะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเก็บกันเป็นเข่งๆเก็บกันเป็นลังๆเลยนะคะส่วนมะกอกน้ำที่โนกับแม่แหม่มเก็บนะคะวันนี้เราจะทำมะกอกดองกันแล้วก็มะกอกแช่อิ่มค่ะวิธีการทำง่ายมากๆสามารถทำตามได้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามกันต่อสักครู่เดียวค่ะตามอำเภอจามวันนี้นะคะโนพาคุณผู้ชมมาเก็บมะกอกน้ำกันที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะมะกอกน้ำที่เก็บมาได้นั้นนะคะมีทั้งผลมะกอกน้ำที่แก่ลูกใหญ่สีเขียวกลมมนและลูกสุกที่เนื้อนั้นเริ่มนิ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลค่ะซึ่งเราจะคัดแยกออกจากกันนะคะลูกที่สุกจนเนื้อนิ่มแล้วแม่แหม่มบอกว่าสามารถนำไปขยำกับเกลือและนำไปตากแดดซึ่งก็จะได้มาเป็นมะกอกน้ำอบแห้งค่ะส่วนมะกอกน้ำที่จะนำมาดองนะคะจะต้องเป็นมะกอกน้ำลูกโตสีเขียวยังมีรสชาติเปรี้ยวอมฝาดอยู่เพื่อเวลาที่นำมาดองนั้นจะได้รสชาติที่อร่อยและเนื้อไม่เละค่ะโดยขั้นตอนแรกนั้นจะเริ่มจากการแกะขั้วมะกอกและใช้มีดนั้นผ่าตามลูกมะกอกเพื่อให้เวลาที่นำไปดองนั้นน้ำเกลือจะได้ซึมเข้าเนื้อได้ดีค่ะเวลาที่พางไปเนี่ยมันจะไม่ติดมีดมันจะนุ่มเห็นไหมคะพี่โนได้ยินสังเกตไหมมันจะสับใช่มันจะได้ยินแต่ถ้าติดมีดคืออะไรแม่ติดมีดก็คือมะกอกนะมันจะถ้าไม่แก่จัดเนี่ยมันจะเหมือนเหนียวอ่ะมันเหมือนมียางนะใช่ความยางเนี่ยอย่างพอเราแกะคั่วปุ๊บเราก็จะผ่าเพื่อให้ตัวน้ำเกลือเวลาที่เราเอาไปดองเนี่ยมันซึมลงไปแล้วก็น้ำที่แช่ตรงนี้เป็นน้ำเปล่าเฉยๆถูกไหมคะยังไม่ใช่น้ำเกลือนะแม่เนาะใช่เดี๋ยวเราต้องไปต้มน้ำเกลือนะคะถึงต้มน้ำเกลือถึงจะมันน้ำเกลือที่จะเอามาใช้ดองก็ต้องผ่านการต้มก่อนใช่ค่ะขั้นตอนต่อมานั้นเราจะต้มน้ำร้อนเตรียมเอาไว้ค่ะซึ่งอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องใช้เลยนะคะก็คือเกลือเม็ดค่ะน้ำที่เราต้มเอาไว้เดือดแล้วแต่ว่าแม่ปิดแก๊สไปแล้วใช่ค่ะคือเราไม่จำเป็นต้องแบบใส่มะกอกตอนน้ำเดือดๆขนาดนั้นถูกไหมคะใช่เลยค่ะคือวิธีการดองมะกอกเนี่ยเราใช้น้ำต้มสุกดองทำยังไงให้น้ำเกลือละลายกันอ๋อก็คือที่มันต้องให้ร้อนเนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่จะเอาเกลือลงไปละลายใช่ค่ะน้ำที่เราต้มแล้วก็จะพักเอาไว้ให้เขาเย็นนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันยังมีความอุ่นนิดๆไม่ถึงกับเย็นแบบสนิทเลยใช่ค่ะก็ถือว่าได้แล้วได้แล้วนะจ๊ะทีนี้ต้องไงต่อแม่ดองเลยเนาะเอามะกอกที่เราล้างสะอาดไว้เราเทลงกระมังนะคะมะกอกล้างแล้วนะคะผ่าเอาไว้เรียบร้อยนี่แหละเราจะผ่าเพื่อให้ตัวน้ำเกลือที่เราทำซึมเข้าไปในนี้เนาะปริมาณน้ำนี่ต้องยังไงคะแม่หมายถึงว่ามะกอก1 กิโลน้ำ1 ลิตรนะคะแล้วก็ใช้เกลือเม็ด10 กรัมนะพยายามให้น้ำท่วมเขาไหมคะใช่เลยค่ะอันนี้นั่นเดี๋ยวเราจะเทน้ำต้มสุกที่ต้มเกลือแล้วนะคะนี่เราใส่ลงไปมาพี่โนดูสินะดูก็จะลอยเห็นไหมทีนี้แล้วเราก็หาอะไรปิดเนาะไม่ถึงกับไม่ให้เขาไม่มีอากาศไม่ต้องขนาดนั้นถูกไหมคะเหมือนเอาแค่ไม่ให้อะไรลงไปใช่มะกอกน้ำที่แช่น้ำเกลือเอาไว้แบบนี้นะคะทุกๆวันจะต้องมีการนำมาคลุกเคล้าให้มะกอกนั้นเขาโดนน้ำเกลือทั่วกันทำแบบนี้วันละครั้งนะคะจนครบ3 วันก็จะได้มะกอกน้ำดองหน้าตาแบบนี้ค่ะอันนี้นะคะเป็นมะกอกที่แม่ดองเอาไว้ล่วงหน้าแล้วซึ่งอันนี้แหละ3 วันสีเขาเปลี่ยนนะแม่เนาะสีก็จะเป็นสีของมะกอกดองก็คือจะออกเป็นเหลืองอมน้ำตาลปนเขียวนิดนึงนะคะหนูชิมได้ไหมอันนี้เนี่ยได้เลยนะความฝาดหายไปเยอะมากแต่ว่ายังมีความอมเปรี้ยวอยู่เนาะแล้วก็เนื้อเขาก็จะนุ่มแล้วนะคะจะไม่ได้แบบกรอบเหมือนตอนแรกเพราะมันถูกดองแล้วเนาะแต่ว่าขั้นตอนนี้เนี่ยเรามีน้ำที่กำลังต้มอยู่อันนี้จะทำอะไรต่อคะแม่ก็เพื่อที่จะเอามะกอกตรงนี้เข้าไปต้มนะคะเพื่อให้เม็ดเขาร่อนอันนี้คือต้มเลยไม่ได้แค่ลวกใช่ค่ะไม่ได้แค่เอาน้ำมาราดเหมือนตอนที่เราดองน้ำเกลือถูกไหมคะใช่อันนี้คือเดี๋ยวเราจะต้มกันนะคะโอเคเราจะต้มประมาณสัก10 นาทีเนาะโอเคค่ะสัก10 นาทีต้มเลยเนาะค่ะม
ะกอกที่ดองแล้วแบบนี้จริงๆแล้วสามารถที่จะรับประทานได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะนำมะกอกดองนั้นมาทำมะกอกแช่อิ่มกันต่อค่ะซึ่งขั้นตอนนั้นก็จะเริ่มจากการนำมะกอกดองมาต้มในน้ำร้อนค่ะการต้มแบบนี้นะคะจะช่วยไล่รสฝาดซ่าแล้วก็รสเปรี้ยวจากการดองลงค่ะและการต้มแบบนี้นะคะยังช่วยให้เนื้อนั้นร่อนไม่ติดเม็ดเวลาที่เรานำมารับประทานค่ะอันนี้เนี่ยเป็นมะกอกดองที่เราจะต้มให้เขาเม็ดร่อนแต่แม่แหม่มบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้มะกอกดองแบบสดก็ทำได้เหมือนกันใช่เลยค่ะเราต้มลูกสดเลยไม่ต้องบ้างไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเราต้มทั้งลูกสดเลยแล้วเก็บมาแล้วต้มเลยนะคะแล้วพอเราไปหยิบแล้วเม็ดมันร่อนเราบีบเอาเม็ดออกนะคะแล้วก็เอามาดองเกลือ1 คืนเช้ารุ่งขึ้นก็ส่งมาพึ่งให้น้ำมันตกแล้วก็เอาน้ำเชื่อมราดอันนี้คือดองสุดเร่งด่วนค่ะอันนี้เนี่ยที่เราดองส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรามีมะกอกค่อนข้างเยอะแต่ถ้าใครมีไม่ได้เยอะมากก็สามารถที่จะใช้วิธีการแช่อิ่มแบบลูกสดใช่เลยค่ะส่วนวิธีการดูว่าเนื้อมะกอกดองที่เราต้มไว้แล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้หรือยังก็สามารถที่จะทดสอบง่ายๆด้วยการนำลูกมะกอกนั้นมาลองบี้ดูค่ะถ้าดูแล้วว่าเนื้อเริ่มนิ่มก็แสดงว่าใช้ได้แล้วขั้นตอนต่อมานั้นก็คือนำมาล้างน้ำสะอาดอีกครั้งก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนของการแช่อิ่มต่อไปค่ะตอนนี้จะเข้าสู่ขั้นตอนของการแช่อิ่มนะคะก็คือหลังจากที่มะกอกดองเนี่ยเรานำมาต้มให้เขานิ่มแล้วอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องใช้ในขั้นตอนนี้ก็คือน้ำเชื่อมใช่ค่ะน้ำเชื่อมมันต้องมีความเข้มข้นขนาดไหนคะแม่เหนียวนิดนึงใช่ค่ะไม่ต้องแบบข้นมากอะไรแบบนี้เนาะไม่ได้หวานแบบคือหวานแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับข้นยืดขนาดนั้นน้ำเชื่อมไม่ใช่นะคะแต่ไม่ใสนะคะไม่ใช่แบบใสๆเลยไม่ใช่ประเภทหวานน้อยอ่ะค่อนข้างหวานเลยทีเดียวแหละค่ะนี่แล้วก็ทีนี้เทราดลงไปเลยใช่ตัวน้ำเชื่อมนะคะก็ปริมาณก็คือให้ท่วมมะกอกที่เราต้องการจะแช่อิ่มใช่แล้วต้องกี่วันคะอย่างนี้ไม่ต่ำกว่า12 ชั่วโมงคืนหนึ่งต้องแช่ตู้เย็นไหมแม่ไม่ต้องแล้วก็เราอิ่มแล้วก็ไม่น่าจะเกิน12 ชั่วโมงอันนี้นะคะเป็นมะกอกที่เตรียมจะแช่อิ่มนะคะเราทิ้งไว้ประมาณ12 ชั่วโมงไม่ต่ำกว่านี้เนาะแต่ว่าก็ไม่ควรจะหลายวันมากเพื่อไม่ให้มันหวานจนเกินไปแล้วก็สามารถที่จะนำมารับประทานได้เลยใช่มะกอกที่เราแช่อิ่มแล้วนะคะทิ้งไว้ข้ามคืนก็จะได้มาหน้าตาแบบนี้อันนี้เนี่ยเป็นการแช่อิ่มจากมะกอกดองแต่ว่าจานนี้นะคะจะเป็นมะกอกที่ไม่ใช่มะกอกดองแต่ใช้มะกอกสดในการแช่อิ่มให้ดูว่าเม็ดไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าเม็ดจะถูกนำออกไปตั้งแต่ตอนที่ต้มถูกไหมคะต้มปุ๊บปิ้นเม็ดออกแล้วก็เอามาแช่อิ่มเปรี้ยวหวานเค็มนิดๆแต่ว่ามันจะไม่มีรสชาติของความดองส่วนอันนี้เป็นมะกอกน้ำที่นำมาดองแล้วก็นำไปแช่อิ่มความแตกต่างเลยนะคะ1อันนี้เนี่ยมีความเปรี้ยวมากกว่าไม่ได้กรอบแบบถึงขนาดพวกแบบมาดันแช่อิ่มไม่ขนาดนั้นนะคะแต่พอเป็นมะกอกน้ำที่เราเอาไปดองแล้วค่อยมาแช่อิ่มเนี่ยเนื้อเขานุ่มกว่าแล้วก็เปรี้ยวน้อยกว่าอันนี้โนว่ากินง่ายกว่าเพียงแค่มันมีเม็ดเท่านั้นเองมะกอกแช่อิ่มแบบนี้นะคะสามารถนำไปรับประทานได้เลยค่ะหรือว่าจะกินกับน้ำปลาหวานหรือว่าพริกกระเกลือก็ได้นะคะแต่วันนี้เราจะนำมาทรงเครื่องกันแบบง่ายๆค่ะเครื่องก็ไม่มีอะไรมากนะคะแค่น้ำตาลทรายเกลือพริกป่นกุ้งแห้งนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันกับมะกอกแช่อิ่มที่มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วล่ะค่ะอันนี้จะชิมหลังจากที่เราคลุกเคล้ากับเกลือน้ำตาลกุ้งแห้งแล้วก็พริกป่นเป็นไงพี่โนมันเรียกน้ำลายได้น้ำลายแตกปิดนี่ค่ะนะพี่โนเนาะมันหอมขึ้นมาเลยอ่ะเม็ดร่อนมากอร่อยค่ะคือแบบเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนิดๆเทน่ากินมากเลยแล้วมันก็ไม่ได้
ทำเฉอะแฉะเนอะพี่โนเนอะ อันนี้จะเป็นแบบว่าไม่มีน้ำจิ้มเหนียวๆนะ ใช่ ได้แล้ว พอมีกุ้งเข้าไปนะมัน อื จะ ม เพิ่มความเค็ม มันได้เค็มๆของกุ้งเนาะ ใช่ เกลือที่เราใส่ไม่ได้เยอะมาก ใช่ อืมดูดหน่อยมันจะมีน้ำออกมาคุณผู้ชมที่ดูแล้วนะคะ อยากจะสั่งซื้อมะกอกแช่อิ่มนะคะ สามารถที่จะติดต่อได้ตามเบอร์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้ แต่ว่าถ้ามะกอกสดอะไรอย่างนี้ก็ต้องดูช่วงเวลานะแม่เนาะว่ายังมีอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ ค่ะ อีกอย่างหนึ่งใครอยากได้ต้นพันธุ์นะคะ ที่นี่ก็มีกิ่งพันธุ์ขายด้วย ใช่ เป็นกิ่งตอนใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะ ส่งถึงบ้านเลยนะคะ ก็ติดต่อได้ตามเบอร์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้เหมือนกันนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณแม่แหม่มด้วยเนาะที่ ค่ะ พามาสอยมะกอกมาทำมะกอกดองมาแช่อิ่มให้เราได้ดูว่าวิธีการถนอมอาหารกับผลไม้แบบไทยๆของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะส่วนผู้ชมที่ดูแล้วนะคะ อยากจะชวนพวกเราไปตามอำเภอจานไปหาวัตถุดิบเจ๋งๆที่บ้านของตัวเองนะคะ แนะนำทักทายเข้ามาได้ผ่านทาง Facebook ของตามอำเภอจานค่ะ วันนี้ตามอำเภอจานหมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่นะคะโนกับแม่แหม่มลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ พี่โนลองสอยสิคะลองพี่โน สอยลุงเหรอคะ ต้อง ถ้าเราแบบทุบเขาตั้งแต่ขั้นตอนเนี้ยแม่ หรือว่าจริงๆเราผ่านแล้วเราก็ไม่ต้องทุบ ผ่านแล้วไม่ต้องทุบแล้วเนาะ ท่านี้ก็ซึมจะแย่แล้วแม่บอก โอ้โหนี่ซึมยันเม็ดนะ ซึมยันเม็ดไหน ถ้าเกิดทุบนะคะ เราทุบแล้วก็เอาไป ต้มอ๋อต้องดองเสร็จทุบแล้วค่อยต้ม ใช่ แต่ถ้าเราผ่าแบบเนี้ยเราไม่ต้องทุบแล้วก็ได้เนาะ ไม่ต้องทุบเนาะ โอเค Amarin Tiwi. อย่าลืมกด Subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทีวี SD ช่อง 34 ด้วยนะคะ